ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็เมื่อเช้าเราฟังคลิปเกี่ยวกับความเมตตานะเป็นความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนาะค่ะใช่คือโลกเนี้ยปุ้ยมันจะมีคลื่นความถี่โลกนี้เราถูกสอนว่ามันคือเหมือนกับว่าก้อนหินก้อนหนึ่งลอยเคว้งคว้างอยู่ในอวกาศใช่ไหมใช่ใช่แต่จริงๆแล้วน่ะโลกนี้มีความรู้สึกมีคลื่นความถี่เป็นของตัวเองคลื่นความถี่ของโลกเนี่ยอยู่ที่ 7.83 เฮิรตซ์เนาะแล้วมีคนที่ศึกษาน่ะเวลาที่ใจของเราน่ะเข้าสู่ความเป็นธรรมชาติของตัวเราเองนะสมมติว่าตัวเราเนี่ยมันก็คือก้อนหินก้อนหนึ่งที่มีคลื่นความถี่ของตัวเองถ้าเราเข้าสู่ความเป็นธรรมชาติของตัวเราเมื่อไหร่เนี่ยคลื่นของเราเนี่ยจะอยู่ที่ 7.83 เฮิรตซ์เหมือนกันตรงกับโลกเลยทีนี้เนี่ยก็เคยมีคนพูดว่าตัวเรากับธรรมชาติก็คือเป็นหนึ่งเดียวกันตัวเรากับโลกก็เป็นสิ่งเดียวกันเนาะทีนี้คนที่จะเข้าสู่ความเป็นธรรมชาติของตัวเองได้เนี่ยต้องฝึกจิตนะฝึกจิตเอามายานะเอาความโลภความโกรธความหลงความอยากได้ใคร่มีวิภาวะตัณหาภาวะตัณหานะที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้สอนไว้พอเราถอยเหมือนเราหั่นเอามายาในตัวเราออกเนี่ยมันจะเหลือแค่ความเป็นธรรมชาติในตัวเราซึ่งเป็นคลื่น 7.83 เฮิรตซ์นี่แหละแล้วเราก็จะอยู่ได้นะทุกขณะที่เห็นความเป็นธรรมชาติในตัวเราจะเฝ้าดูมันไปเรื่อยๆจะไม่มีเรื่องเดือดร้อนนะจะไม่มีการบีบคั้นในใจทีนี้พอเรามีคลื่นของความเมตตาอันเนี้ยที่ตรงกับโลกแล้วมันเป็นยังไงเนาะคือคนที่มีคลื่นของความเมตตาเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนบรรยากาศรอบตัวเองได้สามารถที่จะเหนี่ยวนำนะจิตใจคนอื่นให้เข้าสู่ความเมตตาได้ในพระสูตรเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยได้สยบช้างนาราคิลิงเนาะช้างที่เขาเนี่ยนำมาทำร้ายพระพุทธเจ้านะอาจจะให้มันกินอะไรเนี่ยทำให้มันคลั่งเพื่อที่จะเข้ามาทำร้ายพอเข้ามาใกล้พระพุทธเจ้าเนี่ยช้างก็สงบลงเนาะเป็นเพราะว่าตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาไปดูนะว่าคนที่ปฏิบัติสมาธิเนี่ยจนมีคลื่นของความเมตตาแล้วเนี่ยสนามพลังของเขาเป็นยังไงเนาะในขั้นต้นเนี่ยในทางวิทยาศาสตร์ก็บอกว่ามีคลื่นความถี่ตรงเนี้ยความเมตตาจากในตัวเนี่ยมันขยายออกไปรอบตัว3 เมตรเนาะและยิ่งปฏิบัตินานเท่าไหร่อยู่ในคลื่นนี้นานเท่าไหร่ก็จะขยายออกไปรอบตัวนะอาจจะขยายได้หลาย10 เมตรเนาะทุกสรรพสิ่งเนี่ยที่เข้ามาที่มีความสั่นสะเทือนที่อยู่ในมายามีความโกรธความโลภความหลงตัณหาราคะเนี่ยนะพอเข้ามาใกล้คนที่มีคลื่นของความเมตตาที่ใจเนี่ยได้เป็นธรรมชาติแล้วเนี่ยก็จะสามารถสยบเนาะเปลี่ยนจิตใจของเขาเนี่ยเข้าสู่กระแสของความเมตตาได้เช่นกันนะเพราะฉะนั้นคนปฏิบัติโดยเฉพาะพอมาปฏิบัติเป็นกลุ่มแบบนี้นะพอเราแผ่เมตตาสมมติว่าคนพันคนที่นี่นั่งเนาะแล้วก็แผ่ความเมตตาออกไปความเมตตาเหล่านี้สามารถเปลี่ยนเมืองได้เนาะเปลี่ยนประเทศได้เปลี่ยนโลกได้นะเราก็ต้องเข้ามาดูว่าจิตใจของเราเนี่ยจะสามารถเป็นประโยชน์ต่อตัวเองได้แค่ไหนคือปฏิบัติก็คือเริ่มเมตตาตัวเองก่อนพอเราเข้าสู่กระแสเมตตาเนี่ยคลื่นใต้สมองของเราจะหลั่งสารด้วยจะหลั่งสารที่หยุดสารพิษต่างๆที่หลั่งมาในสมองแล้วก็เข้าสู่ตัวก็คืออาการปวดเนี่ยมันจะกลายเป็นอาการชาอาการบีบคั้นในใจมันจะเป็นอาการที่คลายออกเนาะในตัวเนี่ยมันก็จะเหมือนยาชานะไปหล่อเลี้ยงตลอดเวลาในหลักอานาปานสติเนี่ยหลวงตาสินทรัพย์ก็พูดไว้ว่าคนที่ปฏิบัติอานาปานสติแล้วได้ถึงฐานแล้วเนี่ยมันจะมีอาการชานะ
ตามเส้นประสาทตามตัวเนี่ยมันจะไม่ปวดนะนั่นก็คืออุเบกขาธรรมเนาะในความทุกข์นั่นเองคือไม่เข้าไปอยู่ในทุกข์เรากลับมาอยู่ที่ลมหายใจแล้วก็เจอตัวอุเบกขาที่เป็นอาการชาที่สมองเนี่ยหลั่งสารแห่งความสงบความสุขความเมตตาให้ตัวเราเองพอทำไปเรื่อยๆเนี่ยใจจะเริ่มเข้าสู่ธรรมชาติใจจะเริ่มเข้าสู่ความเป็นปกตินะแม่เนเชื่อว่าคนเราเนี่ยมันไม่ปกติมาทุกคนแหละรวมถึงแม่เนด้วยเนาะก็คือมีแต่ความบีบคั้นอยากได้อยากมีอยากเป็นใช่ไหมจึงต้องมาฝึกมาปฏิบัติมาขัดเกลาเนาะเพราะเรารู้ว่าตัวเองเนี่ยมันโง่มันยังไม่ฉลาดก็ต้องมาพึ่งพาครูบาอาจารย์มาอยู่ในสนามพลังความเมตตาของท่านเราถึงจะได้รู้จักนะความเมตตาที่แท้จริงเนี่ยที่คนคนหนึ่งทำได้เนี่ยเป็นยังไงเนาะก็ให้กำลังใจนะฝึกปฏิบัติเรื่อยๆนะคะ